ลาบ่าย3 โมงตรง พบกับเมนูอาหารใหม่ๆก่อนใครได้ที่ Omniworld อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากที่ติดตามกันตลอดทั้งคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ออมมี่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย